วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองดีเซลนะครับกรองโตโยต้าวีโก้ฟิกาน่าสั่งลาซาด้ามาไม่รู้ของแท้หรือของเทียบนี่ไงมีโอลิงให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการเปลี่ยนกันเลยนะโอ้โหหลอดนี่เลยเรามาดูกันว่ามันจะตันขนาดไหนทำไร